สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรม Miracle Deed ในสังคมปัจจุบันความเจริญทางเทคโนโลยีก้าวหน้าไปไกลมากแต่คุณธรรมของคนไม่ได้เจริญตามไปด้วยโดยเฉพาะเรื่องของบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ยิ่งน้อยคนที่จะเชื่อบ้างว่างมงายไร้สาระเรื่องหลอกลวงให้เชื่อให้เพื่อให้คนเกิดความกลัวจะได้ทำบุญมากๆเวลานี้คนไม่มีศรัทธาในศาสนาเพราะการที่มีพระสงฆ์ทำผิดวินัยมากศาสนาไม่ได้เสื่อมคำสอนของพระพุทธองค์ยังคงเป็นอมตะวาจาและยังคงเป็นจริงเสมอทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเป็นตนเป็นที่พึ่งแห่งตนใครทำใครได้ทำแทนกันไม่ได้เป็นเรื่องเฉพาะตัวที่สามารถนำบุญบาปเป็นเสบียงติดตัวไปในภพหน้าของตนให้ไปเกิดยังสุคติภูมิหรือทุกขติภูมิ เมื่อคนเราเอาสิ้นอายุไขก็จะมีบริวารของท่านมัจจุราชเป็นผู้นำพาดวงวิญญาณไปพบท่านในนรกเพื่อตัดสินดวงวิญญาณว่าจะขึ้นสวรรค์หรือลงนรกเรามาทำความเข้าใจรู้จักกับท่านมัจจุราชก่อนลักษณะของท่านมัจจุราชมีกายสีแดงดังแสงแรกของพระอาทิตย์มือหนึ่งถือบ่วงบาทจับวิญญาณอีกมือหนึ่งถือกระบองสวมอาภรณ์สีแดงหรือสีดำ ทรงเครื่องประดับทองคำและทองแดงรูปร่างใหญ่โตในตาสีแดงหากจ้องมองสิ่งใดด้วยความโกรธสิ่งนั้นจะพินาศท่านมีบริวารผู้สื่อสารแห่งความตายมีหน้าที่เก็บวิญญาณต่างๆบ้านไหนจะมีคนตายพระองค์จะใช้นกแสกนกเขาแมวไปเกาะหลังคาบ้านนั้นร้องเตือนให้ทราบล่วงหน้าหรือบันดาลนิมิตร้ายดี หากผู้นั้นมีปัญญารีบขวนขวายทำบุญก่อนหมดโอกาสในโลก ท่านมีหน้าที่พิพากษาตัดสินดวงวิญญาณขึ้นสวรรค์หรือลงนรก ท่านมีผู้ช่วยบันทึกกรรมของแต่ละดวงวิญญาณได้แก่สุวรรณผู้จดบันทึกการกระทำความดีใส่สมุดทองคำสุวรรณผู้จดบันทึกการกระทำความชั่วลงในสมุดหนังหมา นอกจากนั้นท่านยังมีบริวารมีชื่อว่ายมทูตยมบาลนายนิรยบาลมีหน้าที่นำดวงวิญญาณคนตายมาให้ท่านมัจจุราชลงโทษเพราะพุทธองค์ท่านยังเล่าว่าเมื่อสัตว์ไปสู่ยมโลกท่านมัจจุราชมีหน้าที่ให้ความเป็นธรรมแก่สัตว์ที่ตายไปแล้วท่านจะสอบสัมภาษณ์ก่อนและจึงพิจารณาผลข้อเขียนหมายถึงกรรมที่กระทำและจารึกไว้ทั้งตลอดทั้งชีวิตในการสอบสัมภาษณ์ท่านจะถามวิญญาณมี5ข้อ 1. เมื่อท่านมีชีวิตอยู่เคยเห็นเทวทูตที่1คือเด็กเกิดใหม่หรือไม่ถ้าตอบว่าเห็นท่านจะถามว่าแล้วท่านมีความสลดสังเวชใจหรือไม่ถ้าตอบว่าไม่มีความสังเวชใดๆได้แต่ยินดีปีดาหรือเฉยๆหรือหลงไหลท่านมัจจุราชจะบอกว่าเจ้าถึงความประมาทแล้วไม่เห็นสัจธรรมว่าการเกิดเป็นทุกข์ควรทำความดีทางกายวาจาและใจ 2. เมื่อมีชีวิตอยู่เคยเห็นเทวทูตที่2คนแก่หรือไม่คนคนแก่หมายถึงหญิงหรือชายหลังงอหลังคดถือไม้เท้าฟันหักผมงอกเนื้อหนังเหี่ยวตกกะหัวล้านเคยเห็นหรือไม่ถ้าตอบว่าเห็นท่านจะถามต่อไปว่าเห็นแล้วมีความสลดสังเวชใจหรือไม่ถ้าตอบว่าไม่มีความสลดสังเวชใดๆหรือเฉยๆหรือหลงไหลท่านมัจจุราชจะบอกว่าเจ้าถึงความประมาทไม่เห็นสัจธรรมว่าความแก่เป็นทุกข์ควรทำความดีทางกายวาจาและใจ 3. เมื่อมีชีวิตอยู่เคยเห็นเทวทูตที่3หมายถึงคนเจ็บผู้ป่วยที่ทนทุกข์ทรมานเป็นไข้หนักมีคนช่วยพยุงให้เดินช่วยเหลือตัวเองไม่ได้หรือไม่ถ้าตอบว่าเห็นท่านจะถามว่าเห็นแล้วมีความสลดสังเวชใจหรือไม่ถ้าตอบว่าไม่มีความสังเวชใดๆหรือเฉยๆหรือหลงไหลท่านมัจจุราชจะบอกว่าเจ้าถึงความประมาทแล้วไม่เห็นสัจธรรมว่าความเจ็บเป็นทุกข์ควรทำความดีทางกายวาจาและใจไว้ 4. เมื่อมีชีวิตอยู่เคยเห็นเทวทูต4ได้แก่นักโทษ
คนถูกจองจำลงอาญาได้รับโทษทันเพราะทำความผิดหรือไม่ถ้าตอบว่าเห็นท่านจะถามว่าเห็นแล้วมีความสลดสังเวชใจหรือไม่ถ้าตอบว่าไม่มีความสังเวชใดๆหรือเฉยๆหรือหลงไหลท่านมัจจุราชจะบอกว่าเจ้าถึงความประมาทแล้วไม่เห็นสัจธรรมว่าควรทำความดีทางกายวาจาและใจความผิดและการรับโทษทันนั้นเป็นทุกข์ข้อ 5เมื่อมีชีวิตอยู่เคยเห็นเทวทูตคือคนตายซากศพน้ำเหลืองน้ำหนองตัวพองโตเน่าเหม็นหรือไม่ถ้าตอบว่าเห็นท่านจะถามว่าเห็นและมีความสลดสังเวชใจหรือไม่ถ้าตอบว่าไม่มีความสังเวชใดๆหรือเฉยๆหรือหลงไหลท่านมัจจุราชจะตอบว่าเจ้าถึงความประมาทแล้วไม่เห็นสัจธรรมว่าความตายเป็นทุกข์ควรทำความดีทางกายวาจาและใจจากนั้นท่านมัจจุราชจะดูบัญชีบาปของวิญญาณคนนั้นและส่งไปลงทันตามบาปกรรมที่วิญญาณนั้นทำไว้ตลอดชีวิตในทางตรงกันข้ามถ้าวิญญาณใดตอบคำถามดังนี้ 1. เมื่อมีชีวิตอยู่เคยเห็นเทวทูตที่1เด็กเกิดใหม่ตัวแดงๆหรือไม่ถ้าตอบว่าเห็นท่านจะบอกว่าเห็นและมีความสลดสังเวชใจหรือไม่ถ้าตอบว่าเห็นและสังเวชใจไม่อยากเกิดอีกจึงศึกษาปฏิบัติธรรมท่านบอกว่าเจ้าถึงความไม่ประมาทแล้วเห็นสัจธรรมว่าการเกิดเป็นทุกข์จึงกระทำความดีทางกายวาจาและใจ 2. เมื่อมีชีวิตอยู่เคยเห็นเทวทูตที่2ได้แก่คนแก่หญิงชราชายชราหลังคดหลังงอถือไม้เท้าเดินยักแย่ยักยันหนังตกกะหัวล้านผิวเหี่ยวฟันหักหรือไม่ถ้าตอบว่าเห็นท่านจะถามว่าเห็นและมีความสลดสังเวชใจหรือไม่ถ้าตอบว่ามีความสังเวชใจเห็นใจจึงศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมจึงทำความดีทางกายวาจาและใจท่านบอกว่าเจ้าถึงความไม่ประมาทแล้วเห็นสัจธรรมความแก่เป็นทุกข์ 3. เมื่อมีชีวิตเคยเห็นเทวทูต3หรือไม่คนเจ็บคนป่วยคนเป็นไข้หนักทนทุกข์ทรมานช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ต้องมีคนคอยช่วยพยุงให้เดินถ้าตอบว่าเห็นท่านจะถามว่าเห็นและมีความสลดสังเวชใจหรือไม่ถ้าตอบว่ามีความสังเวชใจสงสารจึงศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมท่านจะบอกว่าเจ้าถึงความไม่ประมาทแล้วเห็นสัจธรรมว่าความเจ็บเป็นทุกข์จึงทำความดีทางกายวาจาและใจ 4. เมื่อมีชีวิตอยู่เคยเห็นเทวทูต4นักโทษที่ได้รับโทษลงทันหรือถูกจองจำลงอาญาเพราะทำผิดหรือไม่ถ้าตอบว่าเห็นท่านจะถามว่าเห็นและมีความสลดสังเวชใจหรือไม่ถ้าตอบว่ามีความสังเวชใจพยายามที่จะไม่ทำผิดพลาดจึงศึกษาปฏิบัติธรรมสร้างความดีทางกายวาจาและใจท่านจึงบอกว่าเจ้าถึงความไม่ประมาทแล้วเห็นสัจธรรมว่าการได้รับการลงโทษเพราะทำผิดเป็นทุกข์ 5. เมื่อมีชีวิตอยู่เคยเห็นเทวทูต5เคยเห็นคนตายซากศพน้ำเหลืองน้ำหนองผุพองเน่าเหม็นหรือไม่ถ้าตอบว่าเห็นท่านจะถามว่าเห็นแล้วมีความสลดสังเวชใจหรือไม่ถ้าตอบว่ามีความสังเวชใจจึงศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมให้พ้นจากความตายท่านจะบอกว่าเจ้าถึงความไม่ประมาทแล้วเห็นสัจธรรมความตายเป็นทุกข์จากนั้นท่านจะดูบัญชีบุญของวิญญาณและส่งไปเสวยผลบุญตามกรรมที่ได้ทำไว้ตลอดชีวิตแล้วต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง 1. ศึกษาสัจธรรมเพื่อพัฒนาจิตให้สูงขึ้นไม่ประมาทในการใช้ชีวิต 2. สร้างคุณงามความดีและประทับติดอยู่ในใจไปตลอดกาล 3.
ซ้อมตายแบบปล่อยวางเป็นสุขมีจิตบริสุทธิ์ซึ่งสำคัญมากเป็นจุดเปลี่ยนที่จำเป็นและส่งผลยาวนานเรียกว่ามีชีวิตแบบพร้อมตายและไปดีทุกนาทีซึ่งมันแตกต่างจากการซ้อมเล่นกีฬาซ้อมละครซ้อมพูดเลือกเป็นซึ่งเป็นเรื่องฉาบฉวยมีชายคนหนึ่งอายุ60 ปีมีภรรยาลูกชายหนึ่งลูกสาวหนึ่งทำมาหาเลี้ยงชีพเหมือนคนปกติทั่วไปแต่เนื่องจากเขามีนิสัยหลังเลิกงานและชอบดื่มเหล้าฝรั่งเป็นประจำตั้งแต่หนุ่มจนแก่เนื่องจากตัวเขามีอาชีพเป็นเซลล์ขายเหล้าฝรั่งและขายได้ดีมากด้วยจนสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวจากการขายเหล้าฝรั่งได้พออายุมากเข้าป่วยเป็นมะเร็งกล่องเสียงรักษาตัวเข้าออกโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งด้วยการผ่าตัดฉายแสงให้คีโมครบขบวนการรักษาทางการแพทย์หมอบอกว่าไม่พบเชื้อมะเร็งแล้วให้ควบคุมดูแลตัวเองดีๆก็แล้วกันเขารักษาหายมาได้5 ปีย่ามใจกลับมาดื่มเหล้าอีกครั้งนี้ดื่มได้ไม่ไม่กี่เดือนมะเร็งกลับมาอีกหมอบอกว่ามันกระจายไปทั่วตัวแล้วการรักษายากกว่าเดิมอีกและตัวเขาเองมีกลิ่นเน่าเหม็นออกมาจากตัวเดินไปไหนมาไหนใครที่ไม่รู้จักจะบ่นว่ามีอะไรตายเน่าเหม็นมากเลยตัวเขาพูดไม่ได้สื่อสารโดยการเขียนหนังสือหมอท่านเจาะคอไว้หมอเจาะคอไว้สำหรับหายใจและเจาะท้องสำหรับใส่อาหารเหลวแต่ไม่นานเกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดต้องส่งไปนอนโรงพยาบาลรักษาตัวอีกหมอถามความยินยอมจากญาติว่าจะเสี่ยงผ่าตัดอีกรอบไหมใจจริงหมอไม่อยากผ่าแต่ถ้าไม่ผ่าจะทรมานมากแต่ก็เสี่ยง50-50หมอไม่รับรองภรรยาและลูกปรึกษาตกลงว่าจะให้ผ่าโดยหมอนัดจะผ่าอีก2 วันข้างหน้าเตรียมบำรุงคนไข้ให้พร้อมกว่านี้หน่อยรู้ว่ายากเพราะจากคนน้ำหนักตัว80 กิโลลดลงมาเหลือ40 กิโลผอมมากเดินไม่ได้แล้วและมีกลิ่นตัวเน่าเหม็นจากตัวคนไข้ตลอดเวลารบกวนคนไข้คนอื่นๆด้วยคนไข้ร้องเรียนให้ย้ายคนไข้รายนี้ไปพักที่อื่นหมอบอกขอร้องให้อดทนหน่อยรอคนไข้ออกจากห้องกระจกก่อนพอคนไข้ออกจากห้องกระจกก็จะย้ายคนไข้รายนี้เข้าไปอยู่แทนเป็นห้องกระจกที่อยู่มุมห้องติดแอร์อย่างดีหมอพยาบาลเห็นคนไข้ได้ตลอดเวลาตอนกลางวันภรรยาเฝ้าสามีพอ20 ทุ่มกลับบ้านต้องไปทำงานบ้านต่อและให้ลูกชายมาเฝ้าพ่อแทนตอนเช้าลูกชายก็ไปทำงานพอคืนแรกผ่านไปไม่มีอะไรพอเช้ามาคนไข้บอกภรรยาว่าต้องการย้ายออกจากห้องกระจกนี้ให้ไปนอนที่เดิมไม่อยากนอนในห้องกระจกเพราะในห้องกระจกมีผีหลายร้อยตัวยืนเต็มห้องไปหมดอึดอัดมากภรรยาบอกอดทนหน่อยพรุ่งนี้เช้าก็จะผ่าตัดแล้วก็จะได้ไปอยู่ห้องอื่นอยู่แล้วไม่กี่ชั่วโมงเองลูกชายก็มารับช่วงเฝ้าไข้ตอน20 ทุ่มและก็เผลอหลับไปเพราะเหนื่อยจากการทำงานตัวลูกชายเป็นคนอ้วนมีน้ำหนัก110 กิโลลูกชายตกใจตื่นตอนเที่ยงคืนพอดีเพราะได้ยินเสียงพ่อที่พูดไม่ได้กับพูดออกเสียงดังตะโกนออกมาและตัวพ่อกระชากท่อท่อที่คอและดึงสายน้ำเกลือออกทำท่าจะวิ่งหนีลุกออกจากเตียงหนีอะไรไม่ทราบร้องเสียงดังว่ากูไม่ไปกูไม่ไปลูกชายลุกขึ้นมาจากโซฟาที่เขานอนจะมาจับตัวพ่อไม่ให้ลงจากเตียงคนไข้ทันใดนั้นพ่อของเขาสะบัดมืออย่างแรงและผลักตัวลูกชายกระเด็นไปกระแทกกระจกห้องเลยและพูดเสียงดังน่ากลัวมากว่ากูไม่ใช่พ่อมึงกูจะเอาชีวิตมันไปมึงอย่ายุ่งลูกชายเขาตกใจมากที่เห็นภาพซ้อนกันในตัวของพ่อของเขาคือเห็นท่านมัจจุราชและตัวของพ่อเขากลายเป็นสีแดงทั้งตัวมีเขาด้วยสวมสร้อยสังวาลจับวิญญาณพ่อเขากระชากออกจากร่างพ่อเขาทะลุออกห้องกระจกไปเลยพอได้สติเขากดกิ่งเรียกพยาบาล
ให้มาดูร่างของพ่อเขาที่นอนนิ่งบนเตียงครึ่งนั่งครึ่งนอนตาลืมโพงน่ากลัวมากพยาบาลบอกพ่อเขาเสียชีวิตแล้วถ้าเขาไม่เห็นด้วยตาตนเองเขาจะไม่เชื่ออย่างเด็ดขาดถ้ามีคนมาเล่าให้ฟังแต่นี่ตัวเขาเองเห็นเองและถูกท่านมัจจุราชสะบัดตัวเขากระเด็นไปกระแทกมุมห้องกระจกทั้งที่ตัวเขาน้ำหนัก110 กิโลไม่ใช่ใครจะมาผลักให้ล้มลงง่ายๆโดยตัวเขาเองเห็นท่านมัจจุราชมือหนึ่งสะบัดตัวเขาให้กระเด็นไม่ให้มาจับถูกตัวท่านอีกมือหนึ่งก็จับร่างพ่อของเขากระชากวิญญาณเขาเห็นเลยว่ากระชากวิญญาณพ่อออกจากร่างไปกับตาเลยเขาโทรบอกให้แม่มาพบด่วนเล่าเรื่องให้ฟังแม่บอกก็ดีเขาตอนเช้าไม่ต้องเจ็บทรมานในการผ่าตัดแล้วก็ทำเรื่องในการดำเนินเรื่องนำศพไปทำพิธีทางศาสนาต่อไปพอเสร็จงานศพของพ่อลูกชายก็ถามแม่ว่าทำไมท่านมัจจุราชจึงดุดันมากกระชากวิญญาณของพ่ออย่างไม่ปราณีเลยแม่เขาบอกว่าอาจเป็นเพราะพ่อตอนมีชีวิตไม่ชอบทำบุญทำทานไม่สร้างเสบียงบุญไว้เลยเลี้ยงลูกเมียจริงแต่แล้งน้ำใจไม่เคยช่วยเหลือใครงานบุญไม่เคยทำเขาไม่เคยเชื่อเขาบอกว่าตายแล้วสาบสูญนรกสวรรค์ไม่มีจริงจะทำบุญให้เสียเงินทำไมอย่าตกเป็นเหยื่อของพวกที่อ้างการทำบุญแต่เขาไม่ห้ามลูกเมียที่จะไปทำบุญเขาจะขับรถไปส่งให้แต่ไม่ร่วมลงมาทำบุญด้วยพระพุทธองค์ยังตัดอีกต่อไปว่าผู้ที่ประพฤติสุจริตทางกายวาจาและใจมีสัมมาทิฏฐิเชื่อมั่นในกรรมด้วยอำนาจแห่งสัมมาทิฏฐิ 1. เมื่อตายไปแล้วเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ 2. เมื่อตายไปแล้วไปเกิดเป็นมนุษย์ผู้ประพฤติทุจริตทางกายวาจาและใจมีมิจฉาทิฏฐิเชื่อมั่นในเรื่องกรรมด้วยอำนาจมิจฉาทิฏฐิ 1. เมื่อตายไปแล้วเข้าถึงเปรตภูมิ 2. เมื่อตายไปแล้วไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานท่านผู้ฟังเลือกเอาเองนะคะว่าจะเดินเส้นทางไหนสวัสดีค่ะ